มีลูกมีนับตั้งแต่วันที่ลูกสาวฉันจากไปไม่มีสักวันที่ฉันจะนอนหลับสนิททุกภาพเหตุการณ์ในวันนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในความทรงจำที่ชัดเจนเรากับเพิ่งผ่านมาเมื่อวานและมีเพียงน้ำตาเท่านั้นที่จะอยู่เป็นเพื่อนจนรุ่งเช้าทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันกับลูกเคยวาดฝันไว้ก็ต้องมาดับลงเพราะความประมาทของคนคนหนึ่งแม่แม่คะหนูทำได้แล้วแม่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 หนูสอบติดแล้วนี่โตเป็นสาวแล้วนะลูกส่งเสียงเอไอเป็นเด็กๆไปได้ก็หนูดีใจนะคะแม่ที่หนูสอบติดมหาลัยแล้วแม่ไปแอบซื้อชุดนักศึกษาเตรียมไว้ให้หนูเลยเหรอแล้วถ้าเกิดว่าหนูสอบไม่ติดที่ไหนสักที่เลยล่ะตัวแม่มั่นใจไงว่าหนูต้องสอบติดอยู่แล้วมีเกียรติบัตรเรียนดีตั้งหลายใบตั้งแต่หนูเกิดมาหนูไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังสักครั้งเดียวถ้าหนูไปเรียนมหาลัยแล้วค่าใช้จ่ายก็คงเพิ่มขึ้นแม่ก็คงต้องนำปากหาเงินมาจ่ายค่าเลี้ยงหนูเรื่องนั้นหนูไม่ต้องเป็นห่วงหรอกยังไงแม่ก็ต้องหามาให้ได้ลูกแม่ต้องได้เรียนสูงสูงเพราะแม่เรียนมาน้อยถึงต้องมาลำบากแบบนี้แหละงั้นเอาแบบนี้ไหมแม่แม่ช่วยหนูจ่ายค่าเลี้ยงแค่ครึ่งเดียวพอส่วนอีกครึ่งนึงเนี่ยหนูจะหามาจ่ายเองยังไม่นอนอีกเหรอลูกหนูกำลังคิดอะไรเพลินๆก็เลยนอนไม่หลับค่ะแม่ไหนคิดอะไรอยู่เล่าให้แม่ฟังสิหนูกำลังคิดว่าถ้าหนูเรียนจบแล้วหนูจะทำอะไร นี่หนูเพิ่งเรียนปีหนึ่งเองนะหนูคิดถึงเรียนจบแล้วเหรอลูกฝันไกลไปไหมลูกแม่ฮะโธ่ไม่ไกลหรอกแม่อีกแค่ไม่กี่ปีเองเดี๋ยวเรียนจบแล้วเนี่ยจะคิดไม่ทันขอโทษค่ะแม่พอดีว่าวันนี้หนูเลิกเรียนช้าแล้วระหว่างทางกลับบ้านหนูก็โดนสาดน้ำตลอดทางเลยตัวเปียกหมดเลยก็เลยต้องอาบน้ำใหม่อีกรอบค่ะก็หนูไม่เหนื่อยแล้วลูกไปเรียนกลับมาแล้วต้องไปทำงานพิเศษอีกอ่ะก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่ทำคนเดียวก็พอแล้วไม่เหนื่อยหรอกค่ะแม่ให้หนูช่วยเธอนะคะน่ารักจังเลยลูกไข่เนี่ยไปรีบไปกันเถอะลูกวันนี้คนเขาทำงานวันสุดท้ายแล้วที่ร้านคงเยอะหน้าดูเลยเรียบร้อยบอสครับเมื่อคืนบอสไม่ได้กลับบ้านเหรอครับผมเห็นรถบอสจอดอยู่ที่เดิมแต่เมื่อวานแล้วใช่พอดีว่างานยังไม่เสร็จหน่อยก็เลยอยากรีบทำให้เสร็จวันหยุดสงกรานต์ทั้งทีขี้เกียจหอบกลับไปทำที่บ้านอยากจะให้เวลาครอบครัวเต็มที่หน่อยดีครับบอสแต่ว่าบอสอย่าอดหลับอดนอนมากนะครับยิ่งบอสขับรถคนเดียวด้วยมันจะเป็นอันตรายครับยังไงก็ขอบใจนายมากนะฝากดูแลออฟฟิศด้วยล่ะครับบอสเดินทางปลอดภัยครับเราไม่น่าโหมทำงานหนักทั้งคืนเลยกว่าจะเสร็จก็เอาซะเพียเลยถนนโล่งแบบนี้เหยียบซะหน่อยดีกว่าจะได้รีบกลับบ้านไปพักผ่อนI'm sorry.
เฮ้ยเธอฉันเห็นชัดเลยอะว่าเขาโดนชนจนตัวลอยหล่นลงมากระแทกพื้นอย่างแรงเลยอะดีนะเนี่ยที่ใส่หมวกกันสองคนอะไม่งั้นไม่รอดแน่นั่นสิแต่ถึงศีรษะจะไม่เป็นไรอะแต่อวัยวะภายในอะต้องเป็นอันตรายร้ายแรงแน่เลยโทรเรียกกู้ภัยเร็วเมย์เมย์เป็นอะไรบ้างลูกเมย์เป็นยังไงบ้างเมย์เมย์ฟื้นสิลูกเมย์เมย์เมย์ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยลูกฉันด้วยค่ะในที่สุดฉันก็ต้องมาสูญเสียลูกสาวไปเพราะบาดเจ็บสาหัสจากแรงกระแทกทำให้มีเลือดข้างในช่องท้องกว่าจะมาถึงมือหมอได้ก็สายเกินไปเสียแล้วสวัสดีครับคุณป้าผมแวะมาเยี่ยมครับคุณป้าเป็นไงบ้างครับอย่างที่พวกคุณเห็นนั่นแหละคุณป้าคะพวกเราเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะถ้ามีอะไรที่พวกเราพอจะช่วยป้าได้ป้าบอกพวกเราได้เลยนะคะใช่ครับถ้าคุณป้าต้องการอะไรก็บอกผมได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจผมยินดีที่จะทำให้ทุกอย่างเลยครับคุณให้ในสิ่งที่ฉันต้องการไม่ได้หรอกลูกสาวฉันเขาควรมีชีวิตที่ยืนยาวกว่าฉันได้เติบโตแต่งงานมีครอบครัวและได้ทำตามความฝันของเขาให้เป็นจริงเสียก่อนลูกแม่คิดถึงหนูจังเลยลูกหนูคิดว่าถ้าหนูเรียนจบแล้วหนูจะหางานดีๆทำสักปีสองปีก็คงมีเงินพอที่จะซื้อบ้านสักหลังจากนั้นเราสองคนก็เปิดร้านกาแฟเล็กๆขายกันสองแม่ลูกแม่จะได้ไม่ต้องลำบากไปทำงานที่อื่นไหมคะดีไหมคะแม่ลูกฉันจากไปแล้วชีวิตที่เหลือตัวคนเดียวอย่างฉันเนี่ยแล้วฉันจะอยู่เพื่ออะไรผมรู้ครับว่าไม่มีอะไรมาทดแทนชีวิตลูกสาวป้าได้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะความประมาทของผมเองผมเสียใจจริงๆนะครับผมก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นครับผมขอโทษนะครับป้าพี่ขอโทษนะเป็นเพราะความประมาทของพี่เองจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่มีวันไหนที่พี่ไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่จะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเพียงแค่เสี้ยววินาทีจ
จะทำให้เกิดความสูญเสียได้มากถึงขนาดนี้จนกระทั่งเกิดขึ้นกับตัวพี่เพราะมันไม่ใช่แค่หนึ่งชีวิตที่เสียไปแต่คือคนในครอบครัวของเขาต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมานใจกับการจากไปที่ไม่มีแม้แต่คำเอ่ยลาถ้าจะขออะไรได้ผมอยากขอให้คนใช้รถใช้ถนนทุกคนมีสติให้มากเริ่มตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านเลยเพราะหากคุณขาดสติแค่วินาทีเดียวมันอาจทำให้เกิดความสูญเสียที่ใหญ่หลวงมากอย่างที่ผมเจอมาแล้วและที่สำคัญผลกระทบมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแต่ยังเกิดขึ้นกับคนรอบข้างที่อาจเป็นคนที่คุณไม่รู้จักหรือเกี่ยวข้องกับคุณเลยป้าครับผมขอโทษนะครับ